วันนี้เราจะมาเล่นฟรีไฟกันนะฮะเรากำลังจะเข้าแป๊บหนึ่งนะครับรอก่อนดูโอนะรอแป๊บนึงวันนี้เราจะมาเล่นกับพี่ผมกันนะครับชื่อเพชรหลอนตะกุนต่อไอสัตว์ชื่อเพชรหลอนนะครับใครอยากเล่นก็ไปเสิร์ชหาดูหน่อยในฟรีไฟได้นะครับเราเข้าเกมชื่อช่องพี่ผมก็ CGG EJ.3 นะฮะกดช่องแล้วถ้าเข้าช่องผมขอให้กดเบียร์หลอนนะครับช่องผมนี้ถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมบ่อยๆก็กดซับสไครต์กันด้วยนะครับไม่เคยเล่นเลยวันนี้เรายังไม่เล่นฟรีไฟกันนะครับผมเพิ่งมาเล่นวันแรกใช่ไหมน้องผมยังเล่นฟรีไฟกับอยู่นะครับยังเล่นไม่ค่อยเป็นเพิ่งโหลดมาผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นครับเพิ่งโหลดมาเองครับมาเปลี่ยนตัวละครกันนะฮะเป็นมิเกลแทนนะครับดูเครื่องผมมาหลังนิดหน่อยผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นหนึ่งผมกันนะโอ้ทุกคนดูชุดผมดิไม่เท่ครับแค่กากหน้าผมก็กากคนดูแค่ได้นี่เองเราจะเข้าไปดูคู่หูกันหน่อยนะครับแต่ผมเพิ่งเล่นมาใช่ไหมพี่ใช่ละผมมาเชิญมาเลยพี่นี่ต้องรับล่ะเล่นลงแรงเลยพี่วันนี้เราจะมาเล่นลงแรงอยู่แล้วเพราะผมไม่ใช่กะคนกะนะฮะเราจะมาเล่นลงแรงกันนะครับแต่มาดูหน้าผมแทนเอากันกันนะครับดูหน้าผมแทนโอเคขอโทษทีนะครับพอดีเครื่องผมหลักนิดหน่อยผมก็เล่นได้วันผมเพิ่งเล่นกับพี่ผมเองเล่นวันนี้แค่เพิ่งวันนี้ผมเพิ่งได้งอคงเองวันนี้เราจะมาตีกลองให้ฟังกันนะวันนี้เราจะขึ้นต้นไม้กันนะครับเราจะขึ้นไม่ทันแล้วกับเจ้าเสียใจงานไอ้กันเลยกับเจ้าเข้ากันบ่ได้กับเจ้าเสียใจงานกันเลยได้หมดแล้วจากวันนี้สิกินบักม่วงเราจะมาลงมือพริกกันนะฮะพริกก็เผ็ดใช่ไหมครับทุกคน ผ
ลองดูมองที่ขาเลย สัตว์เน็ตกูหลุดดิอ่ะมันหลุดอีกแล้วอย่าหลุดเลยเน็ตเด้อกำลังถ่ายคลิปอยู่เน็ตพี่หลุดปะอะไรเก็บเพียงใครยิงอ่ะกลางไปมันอยู่ไหมมันอยู่ไหนวะผมว่าคนในสัตว์แล้วใครยิงอยู่หลังเสาวะถ้ามันไม่ตายสักทีวะกูยิงโดนใครวะยิงโดนมันเปล่าวะเนี่ยตกลงเนี่ยทำไมมันนานตายอย่างวะสัตว์เล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้เปล่าเล่นอย่างนี้เปล่าเล่นอย่างนี้กูเหรอกูไม่มีลูกสองหนุนด้านข้างอีกควายเราขอจบคลิปกันไปแค่นี้นะฮะ